ฝนกระหน่ำน้ำท่วมฉับพลัน ตอนนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมใน 22 จังหวัด ส่วนใหญ่อยู่ในภาคกลางและอีสาน อิทธิพลจากพายุบัวลอยทำให้หลายพื้นที่จมบาดาล พี่น้องประชาชนกว่า 270,000 คนได้รับผลกระทบ น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน ไร่นา ถนนหนทาง โดยเฉพาะที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาและสาขา สถานการณ์ยังน่าเป็นห่วง บางจังหวัดระดับน้ำทรงตัว บางแห่งเพิ่มสูงขึ้น กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเร่งให้ความช่วยเหลือ ใครอยู่ในพื้นที่เสี่ยง รายงานสถานการณ์และแจ้งความช่วยเหลือได้เลยนะครับ แล้วคุณล่ะ เคยเจอน้ำท่วมหนักขนาดไหน มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อย